เจอกันในเซกวิชา IBM วันนั้นอาจารย์เขาให้จับกลุ่มเรียนด้วยกันก็ผมมาคนเดียวส้มเข้ามากับเพื่อนเขาผมไม่รู้จะอยู่กับใครผมก็เลยไปอยู่ด้วยนะครับก็ช่วงแรกก็ยังไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากมายไปคุยกันหลักๆจริงๆเนี่ยคือการเรียนพิเศษคือสมัยก่อนใน ABAC เนี่ยต้องเกริ่นก่อนเลยว่าทุกคนแทบจะต้องเรียนพิเศษทุกคนนะครับก็เลยไปเจอกันในนั้นผมเข้าไปเรียนก่อนส้มเขาตามเข้ามาทีหลังใช่ไหมผมเรียนอยู่ประมาณชั่วโมงนึงแล้วดูดีๆไปเรื่อยๆส้มเขาก็เข้ามานั่งอยู่ข้างๆอ้าวก็ทักทายกันปกติอ้าวอ๋อมาเรียนเหมือนกันเหรออะไรประมาณนี้ก็หลังจากนั้นก็มีผมกดสต็อปซีดีเลยครับไม่ได้เรียนต่อเลยก็นั่งคุยกันปกติแผ่นหนึ่งเนี่ยมันจะเรียนประมาณ2ชั่วโมงวันนั้นแผ่นหนึ่งเล่นไปประมาณ4ชั่วโมงกว่าเนื่องจากนั่งคุยกันล้วนๆเลยไม่ได้มีการเรียนใดๆเกิดขึ้นถึงเรียนก็เรียนไม่รู้เรื่องด้วยวันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดคุยอะครับผม Loving can hurt Loving can hurt sometimes ก็ตอนเห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าคนนี้เป็นเพื่อนที่เรียนกลุ่มเดียวกันก็เลยแบบคุยผูกมิตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้แบบอะไรมากแต่ก็แบบคุยสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยก็ดูยิ้มน่ารักดีก็เลยคุย When it gets hard You know it can get hard sometimes ช่วงใกล้สอบด้วยก็มีการถามว่าข้อสอบอ่านถึงไหนแล้วทำอะไรยังไงหรืออะไรประมาณนี้ก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆก็เห็นว่าเขาก็คุยสนุกดีแล้วก็คุยมาเรื่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมไปจนมันถึงจุดหนึ่งที่เราคนนี้ควรจะสานต่อหรือยังไงต่อดีก็เริ่มจริงจังมากขึ้น So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans Holding me closer till our eyes meet You won't โบทเป็นคนแบบพูดไงดีอะตามใจแล้วก็แบบยิ้มเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยเครียดมากเหมือนแบบเวลาอยู่ด้วยก็แบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเวลาสมมุติถ้าเราเครียดเราไปบ่นให้ฟังเดี๋ยวก็จะแบบดีเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องให้ทะเลาะด้วยอ่ะค่อนข้างแบบดีตรงที่ว่าโบไม่ชอบเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องแบบคอยตามเยอะยุ่งอะไรอย่างเงี้ยสำหรับส้มนะครับก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนิสัยอะไรก็ค่อนข้างที่จะต่างกันก็มันก็เลยเหมือนเป็นการเติมเต็มส่วนหนึ่งอะครับว่าเราแบบหนึ่งเขาอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็พอเวลามาอยู่ด้วยกันมันก็ค่อนข้างที่จะกลมกลืนหรือว่ามันเข้ากันได้ดีประมาณนี้ครับก็ตั้งใจจะเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีดูแลกันตลอดไปนานๆแล้วก็อยากจะให้ส้มดูแลรักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าค่อนข้างที่จะทำงานหนักตื่นเช้าอะไรเงี้ยครับอยากจะให้ดูแลรักษาสุขภาพดีๆเป็นห่วงก็ต่อไปก็จะแบบพยายามงี่เง่าให้น้อยลงบ่นน้อยลงแล้วก็จะพยายามเป็นคนที่ดีมากขึ้นว่าจะได้ไม่ต้องบ่นเยอะแล้วก็จะรักโบตลอดไปเป็นดาราแต่จำได้ใช่ไหมเราคบกันมา6 ปีแล้วนะเราก็อยากจะให้สถานที่แห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการแต่งงานของเราอีกครั้ง แต่งงานกันนะคะ อยากจะทำให้มันสมบูรณ์
อยากจะได้มาตลอดแล้วก็ตั้งใจจะทำให้อยู่แล้วแหละไม่ว่ายังไงเราก็จะรักเธอคนเดียว The necklace you got when you were 16, next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well that's okay baby, only words bleed inside these pages. You just hold me, I won't ever let you go. I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone, wait for me to come home.